ขั้นตอนแรกเราต้มมักกะโรนีนะคะให้สุกแล้วก็เอามาแช่ไว้ในน้ำเย็นแล้วก็เทน้ำเย็นออกเดี๋ยวเราก็จะเอามาคลุกกับแป้งนะคะเราเอามักกะโรนี1 ชิ้นมาลองน้ำมันก่อนนะคะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วกรอบอร่อยมากเลยค่ะปาปริก้าไทย
งคล้ายๆผงไมโลบ้านเราอะค่ะแต่ที่นี่เขาเรียกว่า Nesquik ใส่เข้าไปเลยเด็กๆค่ะจะ